yet exciting launch from Royal Enfield นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราขอต้อนรับสื่อมวลชนอย่างอบอุ่นนะครับเพื่อที่จะเข้ามางานเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่สวัสดีครับ KSL Riding Skill ครับได้รับหมายเชิญให้มาทดลองขับขี่นะครับ Royal Enfield รุ่นใหม่นะครับชื่อรุ่นว่า Bear 650อันนี้เครื่องเนี่ยจะเป็นพิกัดเดียวกันเรียกว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เลยดีกว่าจาก Interceptor ที่สร้างชื่อมาแล้วนะครับแต่ว่า Bear เนี่ยเขาเป็นรถที่มีสตอรี่นะเรื่องราวของเขาก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาเป็นรถที่ชนะการแข่งขันข้ามทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียในปี 1960 ด้วยนักแข่งวัยรุ่นอายุเพียง 18 ปีนะครับแล้วก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับก็จะออกแนวเกือบจะเป็นสแครมเบอร์ไหมประมาณนั้นนะก็คือออนโรดสตรีทออฟโรดได้ในระดับที่วิ่งเดินทางว่าเถอะไม่ถึงโหดไปถึงลุยอะไรมากมายนะครับดีเทลของรถเนี่ยมีการเพิ่มเติมในส่วนของเทคโนโลยีใหม่สิ่งที่แตกต่างนะครับอย่างชัดเจนเลยคือในเรื่องของความสูงใต้ท้องรถนะครับแล้วก็กันสะเทือนหน้าหลังที่ทำให้รถสูงขึ้นมิติของตัวรถนะครับในส่วนถังน้ำมันแล้วก็เบาะที่ทำให้ขับขี่ได้กระชับเพรียวขึ้นเครื่องยนต์นะครับมีการเพิ่มสมรรถนะก็คือแรงบิดเขาบอกว่ารุ่นนี้แรงบิดเยอะที่สุดใน Royal Enfield ที่มีขายแล้วรูทขับขี่วันนี้ประมาณ130กิโลเมตรนะครับในแต่ละจุดแวะจุดพักเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบว่าฟีลลิ่งการขับขี่ของ Royal Enfield Bear 650เป็นยังไงกันรับรองว่าเก็บมาฝากกันแน่นอนครับแต่ถ้าลูกเดียวฝั่งทุกลมเล่นนะครับถึงจุดพักแรกนะครับที่อุทยานราชพักษ์นะครับขี่ในเมืองนะครับก็ความคล่องตัวประมาณหนึ่งเพราะเขาเป็นรถที่มีช่วงฐานล้อยาวฉะนั้นการโยกเป็นทิศทางก็อาจจะต้องช่วยรถนิดหนึ่งเป็นรถที่ขี่แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักแบบสไตล์หน่วงนะเป็นรถที่ขี่ได้ลื่นไหลไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของตัวรถมากนะครับมันลื่นไหลเบาไม่มีอะไรหน่วงเลยนะครับฟิลที่จับได้อย่างแรกเลยนะคือในส่วนของเรื่องของที่วางเท้าทั้งสองฝั่งนะครับด้านซ้ายเขาจะมีคันเกียร์ที่มันงอมาเนี่ยแล้วก็พับเท้าเขาจะกว้างออกมาจากสเตย์ตัวด้านในนะครับซึ่งสเตย์ตัวนี้ดีมากเพราะเราสามารถที่จะวางเท้าแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นที่เหมือนเป็นที่วางเท้าชั้นในอีกอันหนึ่งได้เลยอ่ะแต่ที่ผมหาอยู่พักหนึ่งคือปลายคันเกียร์เขาสั้นเห็นปะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยปลายเนี่ยตรงโค้งเนี่ยมันยาวเขี่ยเกียร์แรกๆเนี่ยผมงัดตรงนี้เลยนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาขี่แป๊บเดียวก็คุ้นนะครับแล้วก็เกียร์กับคลัตช์ทำงานร่วมกันได้นุ่มนวลมากนะครับสมูทมากฝั่งเบรกเนี่ยเวลามันมีไอตัวกันร้อนใช่ไหมตัวกันร้อนแหลมๆเลยขึ้นมาเนี่ยผมมาเหยียบผิดเหยียบถูกนะครับเหยียบตรงนี้มั่งเหยียบตรงนี้มั่งนะมันยังไม่คุ้นยังไม่ชินอีกอันหนึ่งที่ได้ประโยชน์เหมือนกันก็คือตัวนี้นะครับตัวกาดป้องกันตัวกระทุ้งเบรกหลังเนี่ยอันนี้เป็นโลหะเลยนะครับเป็นโลหะคือเป็นสเตย์เหมือนฝั่งนู้นเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถที่จะพักด้วยการวางเท้าเนี่ยปลายเท้าตรงนี้แล้วก็ส้นเท้าตรงนี้เปลี่ยนอิริยาบถได้ง่ายเช่นเดียวกันดื่มกาแฟกันแล้วครับเดี๋ยวมาถามทีละคนว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ท็อปครับสวัสดีครับพี่ท็อปจาก จันทร์อิฐครับ สั้นๆนะ เอาสั้นเหรอพี่ ใช่ ก็เมื่อกี้ก็ลองมายังไม่ไกลมากนะครับก็มิติของรอบเครื่องที่มีทอร์คเพิ่มขึ้น 8% เนี่ยก็สัมผัสได้ตั้งแต่แรกเลยว่าบิดติดมือทุกช่วงรอบความเร็วโอเคพอครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับต่อไปครับพี่ตู่ครับเคยขี่ตัวเอ็นเซเตอร์ไปขี่นานแล้วที่ภูเก็ตโอ้มันเปลี่ยนไปนะไม่ว่าเป็นเรื่องของออปชั่นแล้วก็เรื่องของช่วงล่าง
ประทับใจช่วงล่างครับ ครับมาครับที่3ตัวครับพี่ปั้น กับปั้นคัสไมครับ ครับผม รอแบร์มานานแล้วนะครับ เพราะว่าผมชอบสายสแครมเบิลครับ ครับผม ก็จากขี่อินเตอร์มาเปลี่ยนเป็นแบร์ก็ผมรู้สึกประทับใจครับ โชคช่วงล่าง แล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือ ระยะแรงทอร์กที่เพิ่มมาโดย น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ครับกำลังหาข้อมูลอยู่ครับเดี๋ยวอีกสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะน่าจะเจอข้อมูลแต่มันมีมาจริงๆครับ จุดพักที่2แล้วครับที่ร้านกาแฟนะ อันนี้จะพามาดูอีกจุดหนึ่งคือหน้าจอที่เป็น TFT นะครับตอนเนี้ยแดดแบบเปรี้ยงๆเลยริมทะเลด้วยเห็นไหมอันนี้คือขึ้นโลโก้มาเป็นแบร์650แล้วก็ความสว่างหน้าจอเขาอะกล้องที่ถ่ายไปเนี่ยมันอาจจะกระตุกหน่อยนะแต่สิ่งที่ตาผมมองเห็นตอนเนี้ยคือหน้าจอตัวเนี้ยสู้แสงได้สมัยมากแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับทรงพลังแต่นุ่มนวลน่าจะเป็นคำนิยามของเครื่องยนต์ลูกเนี้ยถ่ายทอดกำลังคือแรงบิดออกมาได้ดูดันทันใจนะครับแต่ไม่ใช่รถที่กระชากกระพือสั่นสะเทือนคือไม่มีความเกเรเลยอ่ะมันเป็นความดุดันแบบนิ่งแน่นพอเลยจากทอร์กมาเนี่ยมันกลายเป็นความลื่นไหลของความเร็วต่อไปเลยมันแรงนะแต่มันไม่ได้ดิบมันแรงสั่นสะเทือนจากตัวรถแทบไม่มีให้รู้สึกเลยความสูงของรถที่เพิ่มขึ้นมันทำให้การบังคับควบคุมเบาไปด้วยอีกกลายเป็นรถที่ขี่สนุกไปเลยนะครับตอนนี้โลสุดท้ายเห็นที่เป็นภูเขาเขตอุทยานเขา300 ยอดนะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้ก็ไอพื้นที่ที่เมื่อวันกรุ๊ปแรกมามันแห้งๆเป็นฝุ่นเนี่ยตอนนี้ชุ่มน้ำไปหมดแล้วเหมือนทุ่งนาไกลๆแต่ดีหน่อยว่ามันยังมีต้นหญ้าพยุงล้อไว้มันเลยไม่จมก็ได้ครับได้แอคชั่นหลายๆรูปเลยแล้วก็ได้รู้สมรรถนะเรื่องของช่วงล่างกับวงล้อขนาด19 นิ้วข้างหน้าแล้วก็17 นิ้วข้างหลังนะซึ่งมันจะมาแมทกันกับกันสะเทือนที่มันเป็นข้างหน้าแบบอัพไซด์ดาวโชคหลังคู่นะครับที่เขาอัพในเรื่องของสโตรกและการทำงานรวมไปถึงความสูงของรถเนี่ยมันสามารถทำให้ขี่ในทางแบบนี้ได้ง่ายรถที่สูงอ่ะถ้าบาลานซ์ดีนะและอย่างหนึ่งคือเครื่องยนต์อย่างที่บอกว่าแรงบิดเขาดีอ่ะคือมันไม่ต้องเร่งเยอะไงมันจับแรงบิดตุ๊บเนี่ยรถมันผ่านเนี่ยโคลนที่แบบเห็นนะมันสามารถแหวกผ่านโคลนมาได้แบบง่ายๆอ่ะก็ในทางที่ดูแล้วไม่เป็นทางมันก็ยังไปได้อันนี้สนุกนะครับแล้วก็มีการทดลองสอบแรงบิดเรื่องของความคล่องตัวอะไรกันเล็กๆน้อยๆซนตามภาษาสายลุยซึ่งทุกคนในตอนนี้ผมบอกเลยว่าสนุกกันมากครับกับแบร์650ครับในรายละเอียดของ Royal Enfield ชื่อเต็มก็คือ Interceptor Bear 650นะครับเรียกสั้นๆ Bear 650เนี่ยเขามีดีเทลอะไรที่นำเสนอบ้างเมื่อวานผมอยู่คันนี้สีเหลืองสวยมากนะครับตัวจริงแต่ละสีนี่จะมีเอกลักษณ์ของเขาที่โดดเด่นแตกต่างกันไปเลยนะครับตัวนี้จะมีความแตกต่างจากคันอื่นๆตรงที่ว่าเขามีของแต่งบางชิ้นนะตัวนี้คือกระจกนะเป็นกระจกที่อยู่ปลายแฮนด์ตอนแรกผมก็ติดใจนะว่ามันไม่ถนัดมันจะสะดวกเหรออะไรเหรอแต่พอได้ลองขี่จริงๆมันเวิร์กนะขนาดก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าแค่ตำแหน่งที่มันอยู่เยื้องๆแต่มุมในการมองไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับพอใช้จริงๆก็
เนียนไม่รู้สึกว่าแตกต่างนะครับทีนี้เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นในส่วนของบล็อกเดียวกับตัว Interceptor แต่ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอัตราทดให้มันมีแรงบิดเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าภาพลักษณ์ของแบร์เนี่ยมันก็จะเป็นรถสายลุยมากกว่า Interceptor ที่มันจะเป็นสตรีทเรียกง่ายๆเห็นปุ๊บรู้เลยว่ารถคันนี้มันเหมาะกับการวิ่งถนนแล้วไม่เหมาะเลี้ยวออกนอกทางแต่คันนี้มันจูงใจเหลือเกินจากอะไรจากการสะเทือนหน้าหลังที่เขาเซตให้มันสูงขึ้นนะครับตัวนี้ช็อคอัพหน้าเป็นหัวกับโชว่าครับเข้าประจำการแล้วก็จะมีสโตรกการทำงานที่มากพอสำหรับทางดินเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสฟิลของการรูดด้วยความเร็วแต่กับภาพโดยรวมของการขี่เข้าไปในทางที่เรียกว่าธุรกันดารมันทำได้ดีมันทรงตัวได้ดีแล้วก็มีช็อตซนๆของพวกผมที่เอาไปโยนเล่นหยอดกันนิดนึงนะครับก็พอเช็คได้ว่าการสะเทือนชุดนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะมันรองรับน้ำหนักตัวของรถคันนี้214กิโลกรัมได้แบบหมดจดคือมันไม่มีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหมดแล้วว่ะสุดแล้วว่ะนะไม่มีนะตัวนี้ก็ถือว่าสมดุลนะครับวงล้อนะครับข้างหน้าเป็น19ข้างหลังเป็น17นี่เพิ่มความสูงเข้าไปอีกนะครับเหมาะกับการลุยแหละเพราะว่าเขาให้เป็นซี่ลวดมานะครับมียางในนะอันนี้ความยืดหยุ่นในการซับแรงกระแทกรับแรงอะไรมันก็จะออกแนวสไตล์รถออฟโรดนะครับมันจะลดความกระด้างลงไปและมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสูงของรถเนี่ยมันเพิ่มขึ้นความสูงเบาะคันนี้ผมสูง165เซนติเมตรผมขึ้นไปนั่งขี่นี่คือขย่งนะถามว่ามันสูงกว่ารถแนวเดียวกันเยอะไหมไม่ยังอยู่ในสแตนดาร์ดเดียวกันนะครับแต่ว่าขึ้นลงง่ายเพราะว่าเบาะเขาท้ายรถเขาราบนะมันไม่มีอะไรมากีดขวางนะครับถังน้ำมันนะครับเป็นถังโลหะเลยนะ 13.7 ลิตรแล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับที่เป็นแบบTFT หน้าจอสีแล้วนะครับก็จะมีลูกเล่นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ก็มาจากซีรีส์ของ Royal Enfield ที่ได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับในรุ่นนี้ก็มีนะครับมีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันให้เราเล่นด้วยในเรื่องของการนำทางนะ Golden Line ก็จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็น OD Golden Line คือขอบตรงนี้นะครับทริป1ทริป2 Outside Temp นะครับ Background นะครับ Auto นะครับ Dark Theme Brightness ก็เลือกได้ Screen Type เราก็เลือกเป็นAnalog Digital แบบนี้โทษทีนะครับขอกลับไป Digital ก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับแล้วก็นี่เป็น Turn by Turn นะครับเราเลือกได้นะครับ Turn by Turn ตรงนี้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ซิงแอปเหรอครับซิงแอปอยู่ครับได้สัมผัสโดยบังเอิญอย่างเมื่อวานกลับค่ำมันมีเหตุว่าจะต้องกลับมืดไฟหน้าเป็น LED ที่ความเข้มแสงไม่ได้เยอะแต่มีมุมกระจายแสงแล้วก็การฉายที่มันเคลียร์มากผมชอบนะเป็นการยิงลงพื้นที่ผมรู้สึกว่ามันสบายตาไฟท้ายและไฟเลี้ยวจากที่ขี่ตามคันอื่นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับสว่างชัดเจนการทำงานของช่วงล่างถือว่าซัพพอร์ตกับความเร็วของเขาได้อยู่หมัดเมื่อวานผมลองกดดู162กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นตัวเลขที่ผมเห็นจากหน้าจอของเขานะครับในช่วงของการลองความเร็วสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมอย่างนึงคือผมลองบิดกระแทกเพื่อทดสอบแรงบิดเพราะว่าเขาเน้นว่ารถคันนี้มันแรงบิดมันดีขี่ความเร็วต่ำนี่แหละแล้วผมก็ลองชูดดูนะผมรู้สึกว่าทำไมจังหวะที่ชูดแล้วรถมันกำลังทะยานเนี่ยมันรู้สึกว่าหน้ารถมันจะเรื่อยๆหน่อยนะครับผมแอบหวั่นไหวว่าที่ความเร็วสูงมันจะเป็นไหมนะครับและมันเซอร์ไพรส์ผมตรงที่ว่าในช่วงของการทดลองความเร็วสูงด้วยการไล่เกียร์ขึ้นไปตามสเต็ปเนี่ยปรากฏว่าอาการที่ผมเจอตอนแรกไม่มีมารบกวนเลยทั้งที่ผมกังวลนะว่าถ้าเกิดขี่ความเร็วต่ำถึงปานกลางมันยังมีอาการประมาณนี้ที่ความเร็วสูงมันจะร่อนไหมเพราะว่าอย่าลืมว่ารถมันสูงขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอเซอร์ไพรส์ก็คือมันไม่มีอาการร่อนให้เห็นเลยในช่วงของการทดลองความเร็วสูงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดของการเซตอัพการสะเทือนกับช่วงรถที่ผมว่าลงตัวระบบเบรกนะครับเป็นไบเบหน้าหลังเลยดิสเบรกขนาดใหญ่มากข้างหน้า320มิลลิเมตรนะครับข้างหลัง270มิลลิเมตรเป็น ABS นะครับและสามารถปิด ABS ที่ล้อหลังได้เหมือนกันการตอบสนองถือว่าอยู่ในระดับของรถถนนนะไม่ได้เซนซิทีฟมากนะครับแต่ว่ามันมีฟีลลิ่งที่ผมแอบจับได้นิดนึงในตอนที่ใช้เบรกหน้าหนักๆนะครับคือถ้าเรากดเบรกหน้าหนักเนี่ยหน้ารถมันมีการดึงข้างเล็กน้อยอยู่ในระดับที่รับได้ครับก็ได้ใช้เวลาอยู่เขา100กว่ากิโลแล้วก็ระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าก็ทีมงานก็วางเส้นทางให้มันได้ขี่
หลากหลายทั้งในเมืองทั้งช่วงของการใช้ความเร็ว แล้วก็ออกไปย่ำดินย่ำโคลนกันเล็กน้อยก็ลองให้รู้นะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลฝากกันนะครับขอบคุณ Royal Enfield Thailand นะครับที่เชิญ KSL Riding Skill มาทดลองกันในทริปนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ